ก่อนอื่นนะครับผมในนามของกรมการแพทย์ขอขอบพระคุณนะครับขอขอบคุณจริงๆครับส่วนแรกก็คือพี่ๆน้องๆชาวกรมการแพทย์เองนะครับที่ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราช่วยดูแลพี่น้องประชาชนนะครับเราสู้รบกับโควิดผมรู้ดีครับว่าชาวกรมการแพทย์ทุกคนเหนื่อยมากไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่หน้างานที่โรงพยาบาลหรือคนที่ช่วยสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบุคลากรหรือแม้กระทั่งคนขับรถนะครับก็ขอได้รับความขอบคุณอีกครั้งนะครับจากใจที่เราเหน็ดเหนื่อยด้วยกันมาเกือบปีนะครับและเช่นกันครับขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ท่านให้ความเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อถือนะครับในบุคลากรสาธารณสุขที่เราฝ่าวิกฤตโควิดในปีที่กำลังจะจบไปเนี้ยมาด้วยกันนะครับขอขอบคุณจริงๆที่ท่าน trust แล้วก็เชื่อในการที่พวกเราแนะนำว่าให้ใส่หน้ากากให้ล้างมือให้เว้นระยะห่างเพราะฉะนั้นรอบแรกเราชนะมาได้อย่างสวยงามด้วยความร่วมมือของพี่น้องประชาชนครับและขออนุญาตนะครับในเนื่องในวาระดิถีอันดีขึ้นปีใหม่ผมก็ขออนุญาตอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ทั้งชาวกรมการแพทย์แล้วก็พี่น้องประชาชนเคารพบูชาจงน้อมดลบันดาลให้พวกเรามีความสุขนะครับมีความสุขสดชื่นตลอดปีใหม่นี้และตลอดไปนะครับและในขณะเดียวกันขออนุญาตฝากนิดนึงครับฝากจะบอกเป็นคติในการสู้รบปรบมือโควิดก็ได้ครับด้วย3สอนะครับสอแรกคือสตินะครับเข้าใจดีครับว่าเวลาเห็นคนไข้วันหนึ่งมาเป็นร้อยตัวเลขเป็นร้อยเนี่ยพวกเราอาจจะตกใจทั้งพี่น้องประชาชนหรือบุคลากรทางการแพทย์ขอให้ตั้งสติครับตั้งสติเสร็จว่าโควิดเนี่ยมันป้องกันได้ไม่ต้องกลัวนะครับก็เหมือนที่เรียนครับใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างพอตั้งสติเสร็จต้องติดตามการสื่อสารครับสอที่2คือสื่อสารนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขจะพยายามสื่อสารกับพี่น้องประชาชนนะครับให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องต้องระวังเฟคนิวนะครับเฟคนิวมาบ่อยมากตรงนี้คงขออนุญาตฝากที่จะตั้งสติแล้วก็ติดตามข่าวด้วยกันสื่อสารด้วยกันสุดท้ายคือสอสามัคคีครับเห็นต่างกันได้อาจจะอะไรฮะโต้เถียงกันนิดๆหน่อยๆได้แต่เมื่อได้ข้อสรุปว่าประเทศเราจะเดินไปยังไงขอให้พวกเรามาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเป็นทีมประเทศไทยแล้วเดินไปข้างหน้าถ้าเราทำแบบนี้เราชนะโควิดได้เนี่ยไม่ว่าจะมาอีกกี่รอบนะครับก็คงขอเนี่ยเป็นเรื่องที่ฝากหลายครั้งนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสดชื่นตลอดปีใหม่นี้และตลอดไปกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรมเรากำดีแปลงปรีชื่นชมต่างสุขสมนิยมยินดีคำว่าขอพรจากฟ้า